หมอจะเริ่มให้ยาเมื่อระดับกรดยูริกในเลือดสูงเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะคำตอบก็จะขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักนะคะ นั่นก็คือคนไข้ได้ประโยชน์จากการที่ได้รับยาลดกรดยูริกหรือไม่ และข้อ2ก็คือคนไข้มีความเสี่ยงของการที่จะทานยาลดกรดยูริกหรือไม่นะคะซึ่งโดยทั่วไปค่ะข้อบ่งชี้ในการที่หมอจะเริ่มให้ยาลดกรดยูริกในคนไข้แต่ละรายค่ะก็จะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดนะคะข้อแรกค่ะสำหรับคนไข้ที่ไม่มีอาการนะคะก็คือตรวจแล้วเจอแค่ระดับกรดยูริกในเลือดสูงเท่านั้นแต่คนไข้ยังไม่เป็นเกาต์แล้วก็คนไข้ไม่ได้เป็นโรคไตค่ะโดยระดับนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วหมอก็จะยังไม่ได้แนะนำที่จะให้ยาที่ลดระดับกรดยูริกในเลือดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดระดับกรดยูริกในเลือดค่ะสูงมากๆอันนี้หมออาจจะแนะนำให้ยาได้นะคะเช่นถ้าเกิดผู้ชายค่ะระดับกรดยูริกในเลือดนะคะมากกว่า13มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือว่าผู้หญิงมากกว่า10มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่ได้เป็นโรคเกาต์ก็จริงนะคะคนไข้ยังไม่ได้เป็นโรคไตก็จริงแต่ว่าคนไข้มีแนวโน้มแล้วว่าอาจจะเป็นโรคเกาต์หรือว่าเป็นโรคไตอย่างเช่นตรวจแล้วระดับกรดยูริกในปัสสาวะค่อนข้างสูงหรือว่าคนไข้มีประวัติครอบครัวเป็นเกาต์หรือว่าเป็นครอบครัวเป็นไตค่อนข้างจะชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะแม้ว่าระดับกรดยูริกอาจจะไม่ขึ้นถึง13นะคะหรือว่า10หมออาจจะแนะนำพิจารณาให้ยาลดกรดยูริกได้ค่ะสำหรับคนไข้ที่เป็นเกาต์แล้วก็มีระดับกรดยูริกในเลือดสูงค่ะหมอก็จะเลือกพิจารณาให้ยาลดกรดยูริกในกรณีที่มีเกาต์กำเริบบ่อยๆนะคะเช่นปีหนึ่งก็มีเกาต์เกิน 2-3 ครั้งค่ะหรือว่าคนไข้เป็นมานานแล้วนะคะเป็นเกาต์เรื้อรังค่ะก็จะจากการตรวจร่างกายแล้วจะมีโทไฟเกาต์อย่างที่หมอเล่าให้ฟังนะคะมีก้อนแข็งๆนะคะอยู่ที่หลังมือหลังเท้าอยู่ที่ข้อศอกอยู่ที่ตะตุ่มค่ะรวมทั้งในคนไข้ที่เป็นเกาต์ร่วมกับถ้าเกิดเป็นโรคไตแล้วด้วยค่ะหมอก็จะแนะนำให้ยาลดกรดยูริกนะคะหรือว่าเป็นเกาต์แล้วก็มีนิ่วไตด้วยค่ะโดยการที่ถ้าเกิดว่าคนไข้อยู่ในกลุ่มนี้นะคะหมอให้ยาลดกรดยูริกเนี่ยส่วนใหญ่หมอจะให้ยาที่ค่อนข้างจะเป็นเวลาที่นานพอสมควรเลยนะคะอาจจะนาน 3-5 ปีเลยทีเดียวนะคะเพื่อดึงระดับกรดยูริกให้ต่ำมามากๆนะคะอาจจะต่ำน้อยกว่า6มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะยิ่งในคนไข้ที่มีโทไฟเกาต์แล้วนะคะหมอต้องการให้ตัวโทไฟเกาต์ตัวก้อนเกาต์เนี่ยค่ะละลายให้ได้นานมากๆนะคะหมออาจจะพยายามให้ยาเพื่อทำให้ระดับกรดยูริกน้อยกว่า5มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเลยนะคะกลุ่มต่อไปนะคะสำหรับกลุ่มคนไข้ไตค่ะที่มีระดับกรดยูริกในเลือดสูงค่ะกลุ่มนี้ควรจะรักษาหรือไม่อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าสำหรับคนไข้ทั่วไปค่ะที่ไม่ได้เป็นโรคไตนะคะการที่ท่านมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงกว่าคนทั่วไปค่ะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคไตนะคะยิ่งสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตอยู่แล้วค่ะถ้าท่านมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงก็เพิ่มโอกาสที่ไตจะแย่ลงมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มีข้อมูลเพียงพอนะคะที่ยืนยันว่าการที่ท่านมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงแล้วค่ะการที่ให้ยาลดระดับกรดยูริกในเลือดลงมาจะทำให้ความเสี่ยงในการที่เป็นไตหรือว่าในการที่ชะลอการเสื่อมของไตของท่านดีมากขึ้นค่ะดังนั้นในคนไข้กลุ่มที่เป็นโรคไตค่ะเราจะไม่ได้มีข้อบ่งชี้ชัดเจนนะคะว่าคุณหมอจะเลือกให้หรือจะเลือกไม่ให้ในคนไข้รายใดค่ะก็จะขึ้นกับว่าหมอต้องดูก่อนนะคะว่าคนไข้ได้รับประโยชน์ไหมส่วนใหญ่หมอก็จะเลือกให้ในกรณีที่คนไข้ค่ากรดยูริกในเลือดสูงมากๆนะคะหรือว่าคนไข้ที่เป็นนิ่วไตแล้วคนไข้ที่มีประวัติเกาต์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือกให้อย่างไรก็ตามหมอก็จะต้องเทียบความเสี่ยงของการที่หมอจะเลือกให้ยาด้วยนะคะยาลดกรดยูริกในปัจจุบันค่ะที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะหมอก็คิดว่า 80-90% เลยนะคะเราจะใช้ยาที่ชื่อว่าอะโลโพลินอลนะคะ
ซึ่งยาตัวนี้ค่ะประโยชน์ก็คือเพื่อช่วยลดกรดยูริกนะคะแต่ว่าผลเสียข้อเสี่ยงก็คือการที่คนไข้จะมีโอกาสในการที่จะแพ้ยาค่ะซึ่งในการแพ้ยาของคนไข้กลุ่มนี้ค่ะก็จะสัมพันธ์กันกับหลายๆอย่างนะคะเช่นถ้าเกิดขนาดของยามากเกินไปค่ะก็อาจจะแพ้ยาได้มากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดแพ้ยาของคนไข้กลุ่มนี้ค่ะเป็นการแพ้ที่อาจจะรุนแรงมากๆได้นะคะดังนั้นการที่หมอจะตัดสินใจว่าในคนไข้รายนี้ค่ะหมอจะเลือกให้หรือเลือกไม่ให้ในเรื่องของยาลดกรดยูริกค่ะหมอก็คิดว่ามีรายละเอียดค่อนข้างจะมากนะคะคงจะต้องคุยในรายละเอียดเป็นรายบุคคลกับคุณหมอที่ดูแลค่ะเนื่องจากว่าคุณหมอก็จะต้องดูทั้งซักประวัติใช่ไหมคะทั้งตรวจร่างกายทั้งผลเลือดแล้วก็ยังต้องมาดูว่าท่านสามารถที่จะทานยาตัวนี้ได้อย่างต่อเนื่องไหมรวมทั้งถ้าเกิดว่าท่านมีอาการผิดปกติเช่นมีผื่นขึ้นมีอาการไม่สบายหรือว่ามีอาการที่ไม่แน่ใจเนี่ยท่านสามารถที่จะมาหาคุณหมอได้ตลอดเวลาเลยหรือไม่ค่ะถ้าเกิดว่าคนไข้แม้ว่าจะมีประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าถ้าเกิดคุณหมอดูแล้วความเสี่ยงไม่คุ้มกับประโยชน์ที่คนไข้ได้รับค่ะคุณหมออาจจะตัดสินใจไม่ได้เลือกให้ยากลุ่มนี้นะคะและนี่ก็เป็นเหตุผลในการตัดสินใจของคุณหมอนะคะว่าจะเลือกให้ยาหรือเลือกไม่ให้ยาในผู้ป่วยแต่ละคนค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ